วันนี้พี่โอมาทำอะไรที่นิโตเฮดเดอร์เทอร์โบทำท่อมาทำท่อแล้วตอนนี้คือไงรถแข่งรู้สึก ตอนนี้รู้สึกขัดน้ เราได้แบบว่าซาวน่ามาซาวน่าเลยตอนนี้น่าจะได้โลนึงอ่ะขอเชียร์น้องลิซ่าครับเบอร์ 89 ครับรุ่นซูเปอร์เอ็นแซดนะครับซูเปอร์เทอร์โบไทยแลนด์2022 ครับผมก็ถือว่าขอไปแค่ค่าสินค้าแล้วให้ Nitto Header Turbo เร็วแรงไร้ขีดจำกัด